ตอนเช้านะครับตอนนี้กำลังเดินทางจากกรุงเทพนะครับ แต่จะแวะเยี่ยมน้องบอลที่อำเภอแม่สอดก่อนนะครับตอนนี้แวะเที่ยวที่เขื่อนภูมิพลนะครับสวัสดีจากเขื่อนภูมิพลครับจะเดินทางไปแม่สอดก่อนนะครับ ถึงแม่สอดแล้วครับ